Espana Collection รุ่นนี้มีชื่อว่า Allure นักออกแบบต้องการให้ Allure ถ่ายทอดความแข็งแกร่งและความมีเอกลักษณ์สมจริงของหินธรรมชาติออกมาผ่านเส้นริ้วหินและการออกแบบผิวหน้าแบบ Soft Bush Hammer ทำให้ไม่ว่าพื้นที่ใดก็ตามที่ถูกตกแต่งด้วย Allure จะให้ความรู้สึกหรูหรางดงามและเย้ายวนAllure มีทั้งหมด4สีคือ Beige Light Gray Gray และ Anthracite ซึ่งทั้ง4สีครอบคลุมทั้งโทนอุ่นและโทนเย็นเหมาะที่จะเป็นแบ็กกราวด์ให้พื้นที่ของคุณดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นมาใน2ขนาดคือ45 x 90 เซนติเมตรและ90 x 90 เซนติเมตรความหนาอยู่ที่9มิลลิเมตรค่าความกันลื่นของผิวหน้าอยู่ที่ R9 เหมาะสำหรับการใช้งานอินทีเรียทั้งพื้นและผนังนอกจากนี้ Allure สามารถรองรับการใช้งานในระดับ Heavy Commercial เช่นโถงอาคารสำนักงานหรือแม้แต่พื้นสนามบินที่มีคนสัญจรมีการลากกระเป๋าหรือรถเข็นตลอดเวลาอีกทั้งลวดลายมีความแรนดอมสูงทำให้ Allure ช่วยให้พื้นที่ของคุณมีความสวยสมจริงไม่ต่างจากการใช้หินธรรมชาติ